สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับนาดิวฮ็อบบี้นะครับวันนี้พาทุกท่านมาประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 12.8 โวลต์เพื่อใช้กับรถมอเตอร์ไซค์อันเดิมมันเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกดนะครับใช้งานได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ก็เลยว่าจะลองใช้เป็นลิเธียมฟอสเฟตดูจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ